สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตนะครับอัปเดตการใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยฝรั่งกิมจูนะครับฝรั่งกิมจูดูนะครับการใส่ปุ๋ยวันนี้ใส่ปุ๋ยนะครับอัปเดตฝรั่งกิมจูหรือว่ามักซิดาสายพันธุ์กิมจูนะครับวันนี้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15นะครับใส่รอบๆโคนนะครับพอดีฝนตกครับพอดีอากาศฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันครับวันนี้ก็ครึ้มฝนจะตกเหมือนฝนจะตกนะก็เลยใส่ปุ๋ยนะครับดูการใส่ปุ๋ยเรียบร้อยรอฝนตกมืดฝนครับตอนนี้มืดฝนรอฝนตกใส่ปุ๋ยละลายแล้วค่อยกลบดินนะครับแล้วก็จะทำการกลบดินใส่ปุ๋ยฝังปุ๋ยไปทำการฝังปุ๋ยต้นมักซิดานะครับสายพันธุ์กิมจูก็กำลังแตกง่านะครับแตกกิ่งก้านแตกกิ่งแตกก้านนะครับปุ๋ยนะครับปุ๋ยสูตรเสมอ15รอฝนตกนะครับตอนนี้ก็มืดฝนมาแล้วตอนนี้ฝนตกลงมาก็จะละลายปุ๋ยต้นไม้ก็จะได้กินแล้วก็จะฝังปุ๋ยนะครับโดยกลบดินตัวนี้ฝังปุ๋ยไว้นะถมเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถมนะครับที่ขุดหลุมไว้เห็นเป็นหลุมนี่ปลูกถั่วนะครับแตกยอดดีนะครับแตกยอดดีมากตัวนี้ก็เด็ดใบออกตรงนี้ออกนะครับตัวนี้ก็แตกออกมานะครับแตกกิ่งออกมาแล้วนะครับเด็ดใบตรงนี้ออก4-5 ใบนะครับเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันแตกกิ่งออกนะครับตอนนี้ก็แตกกิ่งออกแล้วเริ่มแตกกิ่งออกแล้วนะครับทั้งหมด21 ต้นนะครับ21 ต้นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับรอฝนตกตัวนี้ก็แตกกิ่งออกแล้วครับเราเด็ดใบนะครับเด็ดใบตรงนี้ที่เป็นใบแก่ๆของมันเราเด็ดออกนะครับเพื่อให้มันแตกกิ่งออกมาเราจะได้กิ่งพันธุ์เพิ่มนะครับเพื่อมันออกผลนะครับแตกกิ่งออกจะได้ผลผลิตมากนะครับได้ลูกฝรั่งนะครับหรือว่ามักซิดาออกลูกมากนะครับทำให้ฝรั่งนี่ออกลูกมากได้กิ่งเยอะลูกก็ออกเยอะนะครับแต่ออกเรียบร้อยนะครับแตกออกแล้วนะครับเริ่มแตกออกแล้วนะครับใน5 วันนะครับเด็ดออกใน5 วันแตกออกเลย5 วันเองนะครับยังไม่ถึงอาทิตย์นะเพียง5 วันก็แตกแล้ว
ตัวอื่นก็โอเคครับก็สวยนะครับใบแล้วก็สวยที่เป็นหลุมนี่ก็จะปลูกถั่วนะครับถั่วพุ่มนะครับนี่ปลูกถั่วพุ่มมาดูฝั่งนี้นะครับดูฝั่งนี้นี่คือยอดนะครับยอดได้2 เดือนแล้วนะครับตอนนี้ได้2 เดือนแล้วนะครับเราเด็ดใบมันออกนะครับเนี่ยใบแบบนี้เราเด็ดออกนี่เราเด็ดออกเพื่อให้มันแตกกิ่งก้านสาขาเพิ่มเนี่ยกำลังขึ้นมาครับ5 วันเราเด็ดออกเพียง5 วันเองนะครับตอนนี้ก็แตกแล้วนี่เห็นไหมครับก็จะได้กิ่งพันธุ์เพิ่มแล้วนะครับเริ่มแตกแล้วนะครับได้กิ่งพันธุ์เพิ่มนะครับรอฝนตกครับฝนกำลังจะมาตอนนี้ฝนกำลังจะมาเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยครับเมื่อเช้านี้ก็ตกนะครับเพิ่งหยุดฝนเพิ่งหยุดตอนช่วง12 นาฬิกาตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่านะครับก็มืดมาอีกแล้วก็โอเคนะครับก็สวยดีนะครับฝรั่ง2 เดือนนะครับตัวนั้นแตกกิ่งออกมาอีกแล้วนะครับกำลังแตกกิ่งขึ้นมาจะได้กิ่งเพิ่มครับกิ่งพันธุ์เพิ่มก็จะได้ลูกเพิ่มครับเมื่อมันแตกกิ่งเยอะเราก็จะได้ลูกเยอะนะผลผลิตเยอะนะครับ1 2 3 4มี4 กิ่ง5 กิ่งเล็กนะครับ5 กับกิ่งนี้นะครับได้5 กิ่งเดี๋ยวอีกสักหน่อยเนี่ยตรงนี้มันก็จะแตกเพิ่มขึ้นมานี่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะแตกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราเด็ดใบแบบนี้นะครับใบแก่ๆใบที่มันอยู่ตรงนี้ครับเด็ดออก5-6 ใบนะครับเพื่อให้แตกกิ่งครับแตกกิ่งมันก็จะได้กิ่งพันธุ์ทำให้แตกลูกกิ่งเยอะเราก็ได้ลูกเยอะนะครับนี่เป็นมะนาวนะครับนี่อันนี้ก็3 กิ่ง4 กิ่งเล็กนะครับกำลังแตกขึ้นมากิ่งเล็กๆกิ่งเล็กๆนะครับอีกไม่นานนะครับเมื่อกิ่งพันธุ์มันสมบูรณ์แข็งแรงก็จะปล่อยให้มันออกดอกนะครับซึ่งตอนนี้ดอกมันก็ออกแล้วแต่เราเด็ดทิ้งครับเด็ดดอกมันทิ้งเดี๋ยวมันเกิดลูกนะครับเพราะว่าใบกิ่งก้านมันยังไม่แข็งแรงยังไม่ใหญ่ก็เลยยังไม่เก็บไว้นะครับมันเด็ดทิ้งหมดแล้วก็ปล่อยให้มันกิ่งมันแข็งแรงก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับดอกมันจะออกดอกเนี่ยดอกนะครับดอกมันจะออกดอกแล้วมันก็จะออกผลนะครับนี่เราไม่ปล่อยให้มันออกนะครับเด็ดทิ้งเลยนะครับต้นนี้ก็ได้5 กิ่งแล้วนะครับ5 กิ่งนี้5 กิ่งพันธุ์นะครับนี่ชมนะครับชมต้นนี้ก็ได้5 กิ่งเหมือนกันนะครับ5 กิ่งพันธุ์เหมือนกันยอดอะไรก็สมบูรณ์นะครับสวยเขียวใบเขียวสวยนะครับตอนนี้ก็ให้ปุ๋ยนะครับ2 เดือนแล้วให้ปุ๋ยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะครับของกิ่งก้านมันเพิ่มการแตกกอนะครับนี่ใบแบบนี้นะครับเราก็จะเด็ดออกอย่างเงี้ยนี่เด็ดออกเพื่อมันแตกกิ่งนะครับเนี่ยใบแข็งๆไว้เนี่ยใบแก่มันใบตรงใกล้ๆเนี่ยเด็ดออกแล้วมันก็จะเกิด
กิดแตกกิ่งขึ้นมาจะได้เพิ่มกิ่งพันธุ์อีกตัวนี้ก็มุกมากนะครับสวยยอดสวยนะครับใบเขียวสวยมากนะครับนี่1 2 3 4 5 กิ่งแล้ว5 กิ่งสายพันธุ์นะครับกิ่งสายพันธุ์5 กิ่งนะครับเนี่ยตัวนี้ออกดอกนะครับนี่จ่อดอกแล้วจะออกผลแล้วนี่เห็นไหมครับตัวนี้มีดอกแล้วนะครับเราจะไม่เก็บไว้ถ้าเก็บไว้มันจะเป็นออกเป็นลูกนะครับออกเป็นผลแล้วจึงออกให้กิ่งพันธุ์มันแข็งแรงค่อยปล่อยให้มันออกผลนะครับออกดอกตัวนี้ก็ได้4 กิ่งนะครับปุ๋ยโอ้ค้างใบเลยสวยนะครับโอเคสวยงามฝากกดติดตามด้วยนะครับที่เข้ามารับดูรับชมแล้วก็ผ่านหูผ่านตาก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับต้นนี้ก็3 กิ่งนะครับ4 กับกิ่งเล็กนะครับกำลังแตกออกครับกิ่งนี้ก็กำลังขึ้นนะครับกำลังแตกขึ้นเนี่ยกิ่งพันธุ์มันเลยเนี่ยตัวนี้นะกิ่งที่นำมาปลูกกิ่งพันธุ์เลยก็ขอฝากช่องมาแอมชาแนลด้วยนะครับท่านไหนคนไหนที่เข้ามารับดูรับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับอันนี้อัปเดตการใส่ปุ๋ยนะครับในวันฝนตกนะ2 วันแล้วฝนตกทั้งวัน2 วันแล้วนะครับก็สวยนะครับสวยมากนะครับการแตกกิ่งแตกอะไรก็สวยงามนะครับปลูกหน้าห้องน้ำนะครับทั้งหมด21 ต้นนะครับต้นฝรั่งกิมจู21 ต้นนะครับทั้งหมดต้นมะม่วง1 ต้นนะมะนาว3 ต้นมะนาว3 ต้นตอนนี้ก็2 เดือนแล้วนะครับ2 เดือนแล้วดูนะครับ2 เดือนซื้อมาใหม่ๆก็มีแค่กิ่งพันธุ์นะครับยังไม่แตกกิ่งก้านยังไม่แตกอะไรเลยนะครับมีแค่กิ่งพันธุ์สั้นๆเล็กๆนะครับซื้อมาไม่ได้มียอดไม่มีอะไรเลยเพิ่งแตกยอดมา2 เดือนนี่แหละครับแตกยอดมา2 เดือนนะครับก็โอเคนะครับสวยงามนะครับก็สมบูรณ์ถือว่าโอเคสมบูรณ์มากนะครับสวยงามใส่ปุ๋ยไปแล้วก็คงจะแตกกอมากกว่านี้นะครับจงจะสวยแตกพุ่มแตกกิ่งแตกอะไรมากกว่านี้นะครับก็คงจะถ้ากิ่งมันสมบูรณ์แข็งแรงก็จะปล่อยให้มันออกดอกครับปล่อยให้มันออกดอกทีนี้ถ้ามันกิ่งมันสมบูรณ์นะครับก็จะปล่อยให้มันออกดอกเลยให้มันออกดอกก็จะได้ผลนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่เข้ามารับดูรับชมผ่านหูผ่านตาก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ